ว่าเป็นอะไรปัดเหรอโอ้โหปัดใส่ถอยบี้นี่ไม่เห็นขาเลยไม่ปวดถอยไปขึ้นไปที่เดิมเดี๋ยวต้องยืนกับตาที่คิดก็ไม่ออกเหรอ
เด็ดปลาอันนั้นดีเด็ดปลาพวกกีตาร์พักสุโขแม่พักสุโขข่าวว่าตัวเราตรงนั้นว่า